แล้วเนี่ย คนเต็มเลยนี่ตรงนี้ปะเดินนี่ก็พอๆเดินขึ้นมา อาม่าค่อยๆเดินให้มาม่าบอกเท่าอุโมตาดิตา มาฮึบห้องน้ำข้างล่างมีนะเร็วไอ้ยาปั๊ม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 ว้าวอาโตเป็นไหน เราอยู่ในอุโมงค์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปโผล่อีกที ข้างบน อาโตเป็นไหนเราจะไปตาเอกตาอาโต อะไรนะคะ อาโตแอะอยู่ อ๋อมีห้องน้ำนะ ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็เข้าได้ข้างล่างเขามีเขียนอยู่ตะกี้ที่เขาบอก มาอุ้ม one two three 王宫一佛寺的，你笑吗？ คนไทยเป็นล่าม เป็นอะไรนะนำเที่ยวก็นึกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวจีน ใช่ ปั๊ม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 ถึงแล้วโหมันหน้าศิลปากรเลย ใช่ลาลาลาลงได้แล้วเดี๋ยวเข้าวัดพระแก้วแล้ว โอเคไหมพี่ก็เดินเอง อาจจะดูเอแบบพี่ มาเดินตรงนี้ค่ะแต่ตรงนั้นเปียกๆค่ะ ดีนะไม่ไอ้นี่มา ตัวนี้วิทยาลัย ตรงนี้เหรอคะ ใช่ หน้าวัดพระแก้วค่ะนะคะบรมมหาราชวังแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตรงท่ามหาราชอีกอะตอนแรกจะเอามาแล้วเนี่ยจริงก็ขึ้นตรงข้างหน้าตรงนั้นก็ได้อีกนิดนึง เดินไม่ไหวแล้วบอกนะ โอ้ยโนโน เปลี่ยนไปเยอะ โน นก โอ้ดูโน เบิร์ด ถ้าหัวมูตัวที่ถอนโยอ่ะเอามา หนอ ใช่มาบอก เดี๋ยวกลางให้ ตัวแต่ตัวได้ตัวตาโดที่เท้าแฝงตัวยังไงที่ฟ้าโอ้ มา แม่โอ้พ่อโอ้บอกเธอดูถนน เนี่ยทาง ที่ถ เข้าน แล้ว นได้ไหมไม่ได้เธอดูถนนได้ไหมนะ คนไทยเข้า ไม่ ช่อง ได้ ห้าทางซ้ายมือเราก็เข้าทางช่องห้าทางซ้ายมือ อะไรอะไร เราเดินดีๆเดี๋ยวชน อะไร 来，请你们站在下面吹一下风扇。 มา จ๋า ฮ่า ทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนี้ ตัวใหญ่ไหมต้นใหญ่ไหม ตัวใหญ่ ไปเข้าทางไหนนะ ไปวัดพระแก้ว
ก็เนี่ยวัดพระแก้วไง ไป ต้องไปด้านซ้าย สิงโต มีแต่ไกด์คนจีนข้างในห้ามถ่ายภาพนะไม่ได้ภาพเลยนะว่าข้างในก็ห้ามถ่ายออกโอ้ไปไหนต่อดีไปไหนต่อดี โอ้มียักษ์ด้วย ข้างหน้ามียักษ์ด้วย โอ้มียักษ์ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูยักษ์ดูไหมถ่ายรูปกับยักษ์ไหม ไม่ เออ ไม่เหรอ ไม่ คนเยอะมากเลยตึ้งสองนิ้วไหม2 นิ้วหน่อยพี่ สู้ๆไหมร้อนมากเลยนะร้อนไหมร้อนมากอะ นี่ไงพาเขาไปดูอยู่ ร้อนมากเลยร้อนมากเลย เดี๋ยวป๊าถ่ายยอดหน่อยดิ มียักษ์ อะไรนะจะถ่ายยักษ์ใช่ไหม เที่ยวดีไหน ฝนตกแล้วเข้าไปข้างในก่อน ระวังระวัง บทจะตกก็ตก แล้วบอกวันนี้จะมีแดดกับฝน เข้าปากอย่าจับเช็ดมือ มาวีเดียวมาวีป๊าวีมาวี ป้าวิ่งไหวเปล่าป้าถามป้าที่หันไปถามป้าวิ่งไหวเปล่า ป๊าวีไหวไหม เดินก็น้ำโอ่งนะ ใครตัดชนะ ใครจะชนะเขาถาม หยุดตกละ หยุดแล้วสว่างจ๋าเลย แล้วก็เดินได้ไปท่าหาราชใช่ไหม ใช่ เจอผู้ที่ ข้างหลังตรงนั้นได้ไหมเดินมันทะลุได้ไหมไม่ฝั่งเนี้ย ข้ามเรือปะ ไม่ต้องข้าม เดี๋ยวถามเขา ขึ้นไปดูตรงนี้ไหม เออ ไปท่ามหาราชมันอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวทางนี้ เดินตรงไปแล้วก็ที่มันเป็นที่มันมีร้านอาหารเยอะๆ ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมคะ ไม่อยากตีตะแพง 11:30นี่ข้าวมันไก่ เอาไหม ไม่ เอาไหมข้าวมันไก่ ไม่ ไม่เอา เจ๊ เออน้องหมา ใหญ่ดาถูกถูก เอาว่าหงส์ไทยเต็มเลย ถั่วถั่วถั่ว ถ้ามันเป็นเล็ก10 บาท อ๋อเธอเคยมาเหรอเราไม่เคย อ๋อ อ่ะเดินเลยอุ๊ยโฉดำหมดเลย เท้ามามะกางเกง ดูกางเกงดิ เท้าน่ะโอ้โอ้มีคนทุกร้านค่ะ นี่ ถ้าข้างบนก็เสวย ถ้าอันนี้ก็ลดนิยม9นะคะ9นะคะ ระวังนะคะ
นี่กี่กินน้ำวุ้นใบเตยดีกว่า มีผัดไทยด้วย หิวเหรอเหนื่อยเหรอ อาม่าอะไรไก่ทอดจะมา นี่น้ำมาละไปกินน้ำก่อน ไก่ทอดอย่างนี้ไม่มี อะไร เดี๋ยวจะมาม้าให้มาม้าให้ ไม่ใช่ นี่ใบบัวบกอ่ะ นี่น่าจะอร่อยแล้ว โอ้หมูกรอบน่ากินน่ะ เอาให้อบ ไม่ได้กินอะไรอ่ะผมกรอบอ่ะ เดี๋ยวมันร้อนลูก เดี๋ยวมาม้าดูดิ ว่า มาแล้วของเรามาแล้ว ของนาโอยังไม่ได้เลย โคสั่งอะไรไปอ่ะไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอด ไอ้ไก่ทอดที่พี่สั่งไปมันมีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมอะ รออยู่นะ ร้อนอยู่นะ เอ้ยมันจะหนึบกินกับข้าวเหนียวกับหมูกรอบไม่ได้ นะ แล้วกินกับใบโบโบ ให้มากกินกับใบบัวบกกุ้งมือไม่มีแบบเลอะโคตรทุกนิ้วอ่ะไม่มีนิ้วไหนไม่เลอะโอเคจ้าไม่เอาไม่ใส่ลงไปออกมาทางไม้ข้างนอกเนี่ยตกแล้ว พระ ตกป๊อปแป๊บป๊อป อะ แป๊ ไร บ นะป๊า ข้ามไปแล้วก็ข้ามกลับไปเสร็จแล้วขึ้นทางแล้วนะ เสร็จแล้วนะ ต้องใช้เรือเยอะมันต้านแรง ทำไมเธอได้ไหว ไม่ไหวน้ำมันแรงของก็หนักน้ำก็แรงเรือบ้านใหม่แล้ว ดูด้านไหนได้ไกล นี่3 ลำล่า ตอนนี้ทำไมไม่ได้ล่ะ ลากอยู่ข้างหลังเนี่ยเอาเห็นปะ แต่พวกศิลปากรข้ามภาคมาอยู่นี่อ่ะขอพักหน่อยก็มากันเยอะแยะเลยวิ่งมาแล้วตรงนี้ไม่ต้องเปิดหรอก นั่งกลับแล้วเดี๋ยวไปรับกงแล้วนะเอาบ๊ายบาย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  โอ้ย อุ้ยโอ้ผักตบชวาลอยมาแล้ว นี่มาอีกลำแล้วเห็นไหมเนี่ย3 ลำลากเรือบาสมาอีกแล้ว ตัวบ้านน่ะ เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ที่คลุมผ้าใบอยู่อะถึงแล้วค่ะ ลงแล้วนะคะคนสวย ไปได้ทุก ชอบนั่งเรือไหม ชอบ ชอบไหมชอบเหรอ นี่ไง15 บาท น้องถนัดพอดีเห็นดูบ้านโดน อะไรนะ ชอบไหม น้อง เอาเรือ ถ บ้านเหร นั อ ดใช่ อ๋อเสร็จแล้วเนี่ย กินอะไรอีกไหมเข้าตรงนู้นนะครับ อ๋อ นี่คือทางออกเหรอ ต่อแล้วเราเปลี่ยนที่
อ๋อ มันทะลุตรงนี้ เอาเปล่า เอา เอาเหรอ โอ้เดี๋ยวเดินไปแล้วอากงนะ เธอจะเอาน้ำอะไร น้ำเปล่านี่แหละ เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม ข้างๆอย่างนี้ได้ไหม ได้ เอาอันนี้แหละ เอาได้ปะน้ำเปล่าเย็นๆ2 ขวดค่ะใส่ถุงให้ค่ะเท่าไหร่คะนะ เดินน่ะ ไม่ ทำไมอ่ะ